สวัสดีครับผมชื่อทีนะครับผมไม่รู้ว่าในยุคสมัยนี้จะยังมีใครเชื่อเรื่องน้ำมันพรายกันอยู่ไหมครับหรือถ้าใครไม่รู้จักผมจะขอเล่าให้ฟังก่อนสักนิดว่าน้ำมันพรายคืออะไรถ้าตามความเชื่อแล้วน้ำมันพรายเป็นเสน่ห์ยาแฝดที่ทำจากน้ำเหลืองของศพครับคนที่ปลุกเสกน้ำมันพรายได้จะต้องเป็นคนที่มีวิชาอาคมคุณไสยจะเป็นหมอผีหรือคนที่มีของก็แล้วแต่แตกต่างกันไปคนส่วนใหญ่มักจะรู้และได้ยินกันมานานว่าน้ำมันพรายนั้นได้มาจากการใช้ไฟลนปลายคางศพหญิงตายทั้งกลมและเอาไปใช้ป้ายให้คนมารักผมบอกเล่าประมาณนี้ก็คิดว่าหลายคนที่ได้ฟังคงจะพอนึกออกกันแล้วใช่ไหมครับว่ามันมีลักษณะเป็นยังไงและเรื่องที่ผมจะเล่าก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในยุคสมัยใหม่นี่แหละครับซึ่งสิ่งที่ผมกำลังเล่านี้ถ้าใครไม่เชื่อผมไม่ว่าอะไรหรือใครที่คิดว่าในสมัยนี้ยังมีคนทำของแบบนี้อยู่อีกเหรอก็ขอให้ฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องสนุกหรือจะบอกว่าผมแต่งเรื่องขึ้นมาก็ได้ครับและผมก็อยากจะให้ใช้สติและวิจารณญาณมากๆในการรับฟังเรื่องราวนี้เพราะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสะเทือนใจและตัวบุคคลในเรื่องที่ผมจะเล่าต่อจากนี้จะเป็นชื่อสมมุติทั้งหมดนะครับเรื่องของเรื่องมันเริ่มต้นขึ้นตรงที่ผมได้มาทำงานเป็นอาสากู้ภัยครับแล้วเกิดมีเคสหนึ่งเกี่ยวกับผู้หญิงที่กำลังตั้งท้องแน่นอนว่าการเกิดอุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้เธอเสียชีวิตคาที่ผมขอไม่บอกรายละเอียดเกี่ยวกับอุบัติเหตุไปมากกว่านี้นะครับผมกับพี่ปอก็ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยกันตามปกติจนกระทั่งจัดการเรื่องศพของผู้หญิงคนนี้เรียบร้อยแล้วพี่ปอก็เรียกผมไปคุยส่วนตัวครับตัวผมนั้นรู้จักและสนิทกับพี่ปอพอสมควรเพราะเราเคยไปนั่งกินนั่งดื่มด้วยกันและมีบางครั้งที่ยอมรับเลยว่าก็มีไปเที่ยวผู้หญิงด้วยกันบ้างหลังจากที่ผมเลิกงานและตอนที่เรายังไม่ได้มาทำอาสากู้ภัยพี่ปอก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะโผงผางแต่แกก็เป็นคนที่จริงใจนะครับและมีรอยสักแทบจะทั้งตัวที่เห็นภายนอกเลยครับเราไปทำน้ำมันพรายกันเอ็งกล้าไหมคำถามของพี่ปอทำเอาผมงงนิดหน่อยผมไม่คิดเลยว่าจะมีคนมาชวนทำอะไรแบบนี้และคิดว่าในยุคสมัย 5G ขนาดนี้แล้วยังจะมีคนทำอะไรแบบนี้อยู่อีกเหรอแต่เพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนุกและท้าทายผมก็เลยตัดสินใจถามพี่ปอออกไปว่าจะต้องทำยังไงเดี๋ยวเราไปห้องเก็บร่างกันข้าจะเตรียมของไปทำพิธีเอ็งก็แค่ช่วยดูต้นทางคำพูดของพี่ปอดูจะง่ายดายไปหมดแค่ให้ผมดูต้นทางให้ระหว่างที่พี่ปอกำลังทำพิธีผมก็เลยตอบตกลงไปและพี่ปอก็จ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งซึ่งคงจะรู้กันอยู่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ปกติอะไรเลยแต่ยังไงก็อย่ามาถามหาว่าที่ไหนหรือโรงพยาบาลไหนกันเลยนะครับเจ้าหน้าที่คนนั้นยอมให้ผมกับพี่ปอเข้าไปเจอกับร่างของหญิงตายท้องกลมคนนั้นบอกตรงๆเลยว่าเธอสวยจริงๆครับผมได้แต่คิดในใจว่าสงสารสามีของเธอที่ต้องมาสูญเสียเมียที่สวยและลูกไปแบบนี้ตอนที่ได้เห็นผู้ชายคนนั้นร้องไห้เหมือนจะขาดใจก็ทำเอาผมหดหู่ไปเหมือนกันระหว่างที่รอพี่ปอทำพิธีผมก็รู้สึกสำนึกผิดขึ้นมาบ้างเลยตัดสินใจเดินเข้าไปดูในตอนที่พี่ปอกำลังทำพิธีด้วยพอได้มาอยู่ในเหตุการณ์จริงๆผมก็ขนลุกเลยครับเพราะมันไม่ใช่แค่ดูขลังอย่างที่เห็นในหนังแต่มันมีเรื่องของปรากฏการณ์แปลกๆด้วยอย่างเช่นไฟกระพริบไม่หยุดตอนที่พี่ปอทำพิธีเอาไฟลนคางของผู้หญิงคนนั้นแล้วไหนจะประตูตู้เก็บร่างศพอื่นๆที่เด้งเปิดออกมาเองอีก 2-3 ตู้ทำเอาผมถึงกับอึ้งไปเลยที่ได้รู้ว่าพี่ปอเป็นคนเล่นของและมีวิชาอาคมขนาดนี้เฮ้ยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่ให้เองเอาไว้ใช้ด้วยขวดหนึ่งแน่นอนส่วนที่เหลือพี่จะเอาไปขายพี่ปอบอกกับผมแบบนั้นก่อนที่จะเก็บของและว่าคาถาอะไรบางอย่างก่อนจะเอายันบางอย่างยัดเข้าไปในปากของหญิงสาวที่ตายท้องกลมคนนั้นจากนั้นก็เอาร่างของเธอกลับเข้าไปในตู้เก็บร่างเหมือนเดิม
ผมกับพี่ปอกำลังทำความผิดที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งครับและใช่ครับมันเป็นความผิดหนึ่งในชีวิตที่ผมจะจำมันไปจนวันตายและผมก็ไม่อาจจะหนีเวรกรรมที่ทำแบบนั้นได้พ้นแน่ๆเพราะในตอนนี้ผมก็กำลังรับกรรมนั้นอยู่หลังจากวันนั้นผมก็ไม่ได้เจอกับพี่ปออีกเป็นอาทิตย์เลยครับน้ำมันพรายที่แกบอกว่าจะให้ผมก็ยังไม่ได้รับจนเข้าช่วงอาทิตย์ที่2แกก็โทรติดต่อมาหาผมและบอกกับผมว่าให้ไปเอาน้ำมันพรายที่แกความจริงแล้วผมก็ไม่ได้อยากได้หรอกครับแต่อยากจะไปหาแกเพราะไม่มีเพื่อนดื่มมากกว่าเย็นวันนั้นพอเลิกงานผมก็เลยแวะไปหาพี่ปอที่หอพักของแกเหมือนทุกครั้งผมกับแกก็นั่งดื่มกันไปกินกับแกล้มกันไปอย่างสนุกสนานถึงจะดื่มกันแค่2 คนแต่เราก็เปิดดูกีฬากันไปด้วยทำให้ยิ่งออกรถออกชาติและเพราะการใช้ชีวิตคล้ายๆกันเลยเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนเป็นครอบครัวกันจริงๆเลยครับเอานี่เอาไปป้ายคนที่เองชอบหรือไม่ก็หยดลงในน้ำให้คนที่เองชอบกินนะหยดลงในน้ำให้กินเลยเหรอมันจะไม่มีกลิ่นแปลกๆหรอพี่ไม่มีกลิ่นหรอกเว้ยไม่ต้องคิดมากแค่หยดเดียวไม่ถึงวันก็ได้ผลร้อนรนอยากจะมานอนกับเองแน่นอนผมรับน้ำมันพรายขวดเล็กมาจากมือของพี่ปอพอมองดูแล้วมันก็เหมือนกับที่เคยเห็นผ่านๆมาจากในละครหรือในหนังไม่มีผิดแต่ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะลองใช้ดีหรือเปล่าไม่นานหลังจากที่ดื่มกันอีกสักพักผมก็ขอตัวกลับก่อนเพราะอีกวันมีประชุมในตอนเช้าพี่ปอก็บอกให้ผมกลับดีๆและไม่ได้ออกมาส่งผมเหมือนทุกครั้งเพราะแกเองก็เริ่มจะเมาและหลับไปก่อนที่ผมจะออกมาอีกตอนที่ผมออกมาก็จัดการล็อกประตูให้แกเหมือนที่เคยทำก่อนหน้านี้พอกลับมาถึงบ้านผมก็จัดการตัวเองตามปกติครับจนถึงตอนที่กำลังจะเข้านอนโทรศัพท์ของผมก็ดังขึ้นซึ่งปลายสายก็คือพี่ปอที่โทรมาบอกกับผมว่าตอนนี้แกอยู่ที่ใต้หอพักของผมตกใจมากที่แกตามมาถึงที่นี่แต่มันก็ยังไม่น่าตกใจเท่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้หรอกครับผมคิดว่าทุกคนคงเดากันได้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับพี่ปอมาหาผมและทันทีที่เข้ามาในห้องผมพี่ปอก็เข้ามาประชิดตัวผมทันทีก่อนที่อะไรมันจะเลยเถิดและเกิดเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบที่ไม่อาจจะย้อนเวลากลับไปได้อีกแล้วผมแอบหยดน้ำมันพรายลงไปในขวดเบียร์ที่พี่ปอดื่มตอนที่แกลุกไปเข้าห้องน้ำใช่ครับผมใช้มันกับคนที่เป็นคนทำน้ำมันพรายนี้ขึ้นมาและเป็นคนที่ผมแอบชอบแอบปลื้มมาตลอดไม่อย่างนั้นผมก็คงไม่ยอมเสี่ยงที่จะไปช่วยแกทำผิดกฎหมายแบบนั้นหรอกและมันก็ได้ผลอย่างที่ใจผมหวังจริงๆผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าน้ำมันพรายที่พี่ปอทำจะใช้ได้ผลอย่างที่แกบอกเอาไว้ว่าเพียงแค่ไม่ถึงวันคนที่โดนป้ายหรือโดนหยดให้กินก็อยากจะมาใกล้ชิดและอยากจะมานอนกับเราขนาดนี้ความสัมพันธ์ของผมกับพี่ปอเริ่มขึ้นตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับแต่มันเริ่มจะน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆเพราะพี่ปอเปลี่ยนไปมากทั้งรักและหลงผมจนออกนอกหน้าแม้แต่ผมมองหน้าใครก็ไม่ได้และในบางครั้งที่มีอะไรกันผมต้องยอมรับเลยว่าผมก็เห็นพี่ปอเป็นผู้หญิงตายท้องกลมคนนั้นเหมือนกับที่เราเคยเห็นในหนังกันเลยครับเหมือนกับว่าผมมีอะไรกับเธอแต่จริงๆแล้วก็เป็นร่างของพี่ปอผู้ชายที่ผมแอบหลงรักมาร่วมปีแล้วแต่เพราะทุกอย่างมันมากจนเกินไปเลยทำให้ผมเริ่มที่จะอึดอัดและอยากจะเว้นระยะห่างกับพี่ปอบ้างจึงทำให้มีปัญหาที่ตามมาด้วยความสยดสยองแบบที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนมีคนใหม่ใช่ไหมเอ็งมีคนใหม่ใช่ไหมถึงขอห่างแบบนี้ทันทีที่ผมขอห่างพี่ปอก็เริ่มโวยวายและดราม่าขึ้นมาทันทีถึงผมจะพยายามอธิบายว่าเป็นเพราะเราอยู่ด้วยกันบ่อยไปและผมก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมแต่พี่ปอก็ไม่ฟังครับ
กลับบอกผมว่าผมไม่รู้สึกกับพี่ปอเหมือนเดิมอีกแล้วจนสุดท้ายครั้งแรกที่เริ่มคุยผมก็ยอมที่จะอยู่แบบเดิมต่อไปแต่เมื่อมันบ่อยครั้งมากขึ้นมันก็ทำให้ผมตัดสินใจที่จะบอกความจริงออกไปซึ่งมันก็ไม่ควรเลยครับพี่ปอผมหยดน้ำมันพรายใส่พี่ถึงได้รักได้ชอบผมแบบนี้เพราะงั้นตาสว่างเถอะพี่ไม่ได้รักผมชอบผมที่เป็นผมจริงๆแต่พี่รักผมเพราะของที่พี่ทำแล้วเอามาให้ผมนั่นแหละผมตัดสินใจบอกกับพี่ปอออกไปทั้งหมดมันทำให้พี่ปอถึงกับหน้าเสียและอึ้งมากๆเลยครับแกไม่พูดอะไรเลยเพราะที่จริงแกก็คบผู้หญิงมาตลอดทั้งชีวิตของแกผมเองก็พอจะได้รู้เรื่องราวของแกตอนที่คบกับสาวๆมาบ้างและที่ไปเที่ยวผู้หญิงด้วยกันทุกครั้งที่แยกย้ายกันไปผมก็ไม่เคยมีอะไรกับผู้หญิงพวกนั้นเลยแต่ผมก็จ่ายเงินพวกเธอตามปกติปกปิดในสิ่งที่ตัวเองเป็นมาตลอดเพื่อที่จะได้อยู่ใกล้กับพี่ปอและสนิทกับพี่ปออย่างที่ผมหวังเอาไว้เพราะตลอดทั้งชีวิตผมก็ไม่เคยจะเปิดเผยหรือบอกกับใครได้เลยว่าจริงๆแล้วผมเป็นผู้ชายที่ชอบผู้ชายด้วยกันครับพี่ปออย่านิ่งสิพี่พูดอะไรกับผมหน่อยด่าผมก็ได้ตอนนั้นพี่ปอนิ่งและเงียบไปนานมากๆก่อนที่แกจะเดินมาหาผมกอดผมเอาไว้แน่นจากนั้นก็เดินไปที่ระเบียงและเรียกให้ผมไปหาที่ทำแบบนั้นก็เพราะชอบพี่มากอย่างนั้นเหรอนั่นเป็นคำถามแรกที่พี่ปอถามผมในตอนที่เรายืนอยู่ตรงระเบียงด้วยกันผมพยักหน้าตอบแทนคำพูดเพราะกลัวว่าตัวเองจะร้องไห้ออกมาพี่ปอยิ้มให้ผมก่อนที่จะเกิดเรื่องที่ผมไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นพี่ปอกระโดดลงไปจากระเบียงห้องผมต่อหน้าต่อตาเลยครับคนข้างล่างที่เห็นร่างของพี่ปอก็ส่งเสียงโวยวายร้องกรี๊ดและรีบตะโกนบอกกันว่ามีคนตกลงมาจากตึกในตอนนั้นผมเองก็อึ้งตกใจจนทำอะไรไม่ถูกผมได้ยินทุกอย่างจำได้ทุกอย่างและไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับตัวเองหลังจากเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับตัวผมทุกวันนี้ผมก็ไม่สามารถมีใครหรือมีความรักแบบที่อยากมีได้อีกเลยเพราะพี่ปอตามติดผมไปทุกที่ทุกครั้งที่ผมพยายามจะเริ่มใหม่ก็มักจะมีเหตุการณ์น่ากลัวเกิดขึ้นแม้แต่ตอนที่จะเข้าวัดพระบางรูปที่มองเห็นอะไรแบบนี้ก็ไม่อยากจะให้ผมเข้าไปกราบไหว้เลยครับเพราะผีพี่ปอนั้นแรงมากจริงๆและในบางครั้งแค่ผมยิ้มหรือกราบไหว้พระรูปไหนพี่ปอก็จะตามไปหลอกหลอนมันเป็นเวรกรรมที่ผมกำลังได้รับผมกินอะไรไม่ค่อยได้และผอมลงเรื่อยๆการงานที่เคยดีตอนนี้ก็ย่ำแย่จนในที่สุดผมก็ถูกเชิญให้ออกจากงานครับถึงจะได้ค่าจ้างชดเชยมาแต่มันก็เป็นเงินก้อนที่ทำให้ผมสามารถกลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดได้เท่านั้นผมแทบไม่มีงานดีๆทำอีกเลยต้องทำไร่ทำสวนกับที่บ้านและในทุกๆคืนผมก็ยังรู้สึกได้ว่าพี่ปอยังไม่ไปไหนมานอนกอดผมไว้ตลอดแม้แต่ในความฝันพี่ปอก็ยังมาบอกรักผมทุกวันบางครั้งผมก็รู้สึกเหนื่อยล้าเป็นอย่างมากเพราะรู้สึกว่าเหมือนผมมีอะไรกับผีพี่ปอมาตลอดทั้งคืนผมยอมรับเลยครับว่ามีหลายครั้งที่ผมคิดสั้นแต่ผมก็ไม่อยากให้ใครมาทำแบบผมนะครับผมคิดอยู่นานว่าจะเอาเรื่องนี้มาเล่าดีไหมแต่สุดท้ายผมก็ตัดสินใจส่งมาเล่าเพราะอยากให้มันเป็นสิ่งเตือนใจทุกคนว่าอย่าได้เข้าไปยุ่งกับสิ่งพวกนี้เลยไม่ว่ายุคสมัยไหนผมก็เชื่อว่าของพวกนี้มันจะปรับตัวและอยู่กับพวกเราไปตลอดและแฝงมาในรูปแบบที่ทันสมัยขึ้นก้าวทันความเปลี่ยนแปลงไปและมันก็ยังคงน่ากลัวสยดสยองไม่ต่างจากที่เราเคยได้ยินเรื่องเล่ากันมาจนได้มาเจอกับตัวเองนี่แหละครับไม่มีใครที่ทำอะไรแบบนี้แล้วไม่ได้รับผลจากการกระทำของตัวเองหรอกครับไม่ช้าก็เร็วมันจะตามพวกเราทันอย่างแน่นอนสวัสดีครับ